วัสดีค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษในหน่วยสัตว์โลกน่ารู้สัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กมารู้จักกับคำศัพท์ในหน่วยสัตว์โลกน่ารู้กันค่ะไปออกเสียงคำศัพท์พร้อมๆกันดีกว่าค่ะคำศัพท์ในหน่วยสัตว์โลกน่ารู้ animals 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 สัตว์ cat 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 แมว dog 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 สุนัข pig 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 หมู flock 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 กบ shark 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 ฉลาม